อดีตของฉันเต็มไปด้วยปริศนาฉันไม่อยากรู้ก็เลยไม่ได้ถามใครออกไปชีวิตของฉันแม่และพ่อเลี้ยงเรามีความสุขกันมาตลอดแต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปหลังจากพวกเขาแยกทางกันฉันยังคงคิดถึงพ่อฉันจำไม่ได้แล้วว่ามันเริ่มต้นยังไงทำไมฉันถึงออกวิ่งและอะไรที่ทำให้ฉันอยากวิ่งต่อไปเรื่อยๆลมที่ปะทะใบหน้าฉันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันยังรับรู้และจำมันได้พลังบางอย่างกำลังไหลเวียนในตัวฉันและมันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นอย่างไม่เคยเป็นปลุกขึ้นมาฉันไม่แน่ใจว่าฉันควบคุมมันหรือมันควบคุมฉันกันแน่แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ